วันนี้ Mom's Cooking มีอาหารว่างจากกล้วยสำหรับลูกน้อยวัย1 ขวบขึ้นไปมาฝากค่ะ ไปดูวิธีทำปอเปี๊ยะกล้วยไข่พร้อมๆกันเลย เริ่มจากการนำแป้งปอเปี๊ยะมาห่อกล้วยไข่ให้หมดทั้งลูกเลยนะคะ ติดขอบแป้งด้วยไข่ไก่ พอเราได้ปอเปี๊ยะแล้วทีนี้ก็มาเตรียมทอดได้เลยค่ะ ตั้งน้ำมันรอจนน้ำมันร้อนจัดนำปอเปี๊ยะกล้วยไข่ที่เราเตรียมไว้ลงทอดทอดจนแผ่นปอเปี๊ยะเป็นสีเหลืองประมาณนี้ก็ตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันเตรียมเสิร์ฟได้แล้วค่ะคลิปหน้า Mom's Cooking มีเมนูไหนมาฝากกด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเรานะคะ